ในเรื่องของการ verify ยืนยันตัวตนนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามเพราะว่าคนเราเวลาเรามีเขาปลอมได้เขาหลุมได้เราอยู่วันนั้นเราไม่มีตัวตนเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมามันก็รู้สึกฟรีแล้วเราตามตัวไม่ได้ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยเราก็เลยโดยเนื้อหารวมๆของกฎหมายเนี่ยที่จะ apply กับทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ยก็คือว่าทางแพลตฟอร์มต่างๆนะครับต้องให้มีกระบวนการแบบนี้แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่มีกระบวนการแบบนี้ในความหมายคือยืนยันตัวตนนะครับแล้วเกิดมีการกระทำใช้ในทางที่ผิดและมีความเสียหายแพลตฟอร์มต้องร่วมรับผิดชอบกับความเสียหายพูดง่ายๆคือผมคิดว่าไม่มีใครที่จะไม่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าพอกฎหมายนี้ออกมาเนี่ยทุกๆแพลตฟอร์มน่าจะมีในเรื่องของยืนยันตัวตนมากขึ้นแล้วจะลดปัญหาพวกนี้โดยรวมทั้งหมดไม่ใช่แค่เรื่องสแกมเมอร์ไซเบอร์บูลลิงเรื่องของการมีเฟกนิวส์ต่างๆนานาอันนี้มันจะช่วยหมดเลยซึ่งแพลตฟอร์มทั้งหมดนี้ก็รวมไปถึงอย่างไลน์ด้วยอะไรด้วยนะครับวันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันแต่ดำเนินการในเชิงกฎหมายนี้เนี่ยเอ็ดด้าเริ่มไปตั้งแต่ผมเข้ามาแล้วเพราะผมบอกแล้วว่าเรื่องนี้สำคัญ